เท่าไหร่นะ76,400 ล้านบาทใช่ค่ะแต่ไม่เห็นด้วยนะคะไม่อยู่นะเอาเข้าไปเรื่องเวลาที่วันนี้น่าสำคัญไม่เหมือนกันเพราะว่าเย็นนี้ทีมชาติไทยนะคะก็ต้องลงแข่งใช่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับระหว่างไทยกับไต้หวันนะครับรอบแบ่งกลุ่มจะเป็นนัดก่อนรองสุดท้ายแล้วก็จะเป็นนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มที่ไทยจะได้บ้างแล้วนัดต่อไปเรา